ไงบ้างมาม่า กินมาม่าบนความสูง 4,000 ฟิตนะครับ ราคาเท่าไหร่นะ สองอย่างนี้น่าจะ 80 บาทนะต่ออย่างนี้140 สองอย่างนี้นะครับรสชาติเป็นไง การกินมาม่าที่แพงที่สุดในชีวิตรสชาติมาม่าบ้านเราเลยครับ มาม่าไทยๆเลยครับ ได้ดูยี่ห้อมันนี่ นี่ครับมาม่าไทยๆนะครับต้มยำกุ้งกระปุกนี้ซื้อในเซเว่น12 บาทนะครับ น้ำร้อนฟรีในเซเว่น โอเคครับ